เคแล้วก็สวัสดีครับผมองค์ชัดเกมเมอร์ทีวีตอนนี้คุณก็ไม่อยู่ในที่นอนผมแล้วก็วันนี้จะมาคือว่าครับผมก็จะชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับก็โรงเรียนผมก็นี่ครับถ้าเสียงเบาอะไรก็ขออภัยด้วยครับวันนี้พูดไม่ชัดเลยตอนนี้ครับผมถ่ายไว้เพื่อเป็นความทรงจำครับก็จบชั้นม.3แล้วนะครับผมอยู่ชั้นม.3ครับนี่ครับอ่านดูเองอ่านดูเอาเองเลยนี่เพิ่งไปรับมาวันนี้ตอนเช้านะครับนี่ครับอ่านเสร็จแล้วไหมอ่านจบแล้วไหมปิดแล้วก็เนี่ยครับใบเกรดครับใบเกรดโอ้โหเฮียหูฟังนี่ภาพผมจะไม่เปิดให้ดูหรอกผมจะไม่เปิดหน้าให้ดูหรอกโอเคเปิดหน้าทำไมผมไม่จะเปิดหน้านี่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับหูภาพไม่ค่อยชัดเลยสัตว์ไปข้างหลังก็มีครับโอเคแค่นี้ครับก็นี่ครับได้มาประมาณแค่นี้ครับก็เก็บไว้ครับก็แบบคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับโอเคไปละ